โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ภายในเกมนะครับในศูนย์เรียนมาเรียนครับในที่500ครับที่เราเล่นครับโหลเฟี้ยวซุปเปอร์โอเพนหนักสุดจัดบอกเลยนี่มันลูก70-9แล้วเนี่ยถอดแดงบางซ้ายว่าไม่ใช่อ้วนเอาเงินโหลขอบเป็นขอบเท่าไหร่วะเขาฉี่แตกช่วยนี่ครับน่าจะเป็นขอบ17ไหมดุมย่อด้วยนะโอ้โหเราไปฟังเสียงชอบเลยครับ